คลิปที่ดูไปเมื่อกี้นะครับก็เป็นคลิปของพายุครั้งก่อนจำวันที่ไม่ได้แล้วว่าเป็นวันที่เท่าไหร่เพราะว่าครั้งนั้นยกเรือขึ้นฝั่งไม่ทันนะครับก็เลยต้องปล่อยไว้อย่างนั้นลมแรงแล้วก็คลื่นแรงมากแต่ว่าครั้งเนี้ยเป็นพายุที่มาอีกรอบนึงก่อนที่จะเข้าหน้าหนาวพายุที่เข้ามาครั้งนี้นะครับจะแรงแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับตอนนี้เรามาถึงท่าเรือแล้วนะครับน้ำลงเยอะมากเลยครับปกติน้ำจะขึ้นสูงกว่านี้นะครับเรือที่ยกขึ้นก็จะมีลำนี้แล้วก็ลำนู้นลำนี้กับลำนี้ส่วนที่เหลือยกขึ้นไปหมดแล้วครับอยู่ตรงเขตตรงนู้นแถวสะพานสีแดงพรุ่งนี้พายุจะเข้านะครับไม่ขึ้นเสือกเลยวะนะครับตอนนี้กำลังเอาเรือไปเทียบฝั่งนะครับแล้วใช้เคนยกขึ้นนะชนเสาเคนแล้วปกติจะมีคนเอาเรือมายกขึ้นตรงนี้เยอะมากเลยนะครับถ้าพายุเข้านะ20-30 ลำนะเต็มพื้นที่ตรงนี้เลยเต็มตรงนี้เลยครับลำสุดท้ายนะครับนี่คือลำสุดท้ายของวันนี้แล้วนะตอนนี้ก็ยกขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับปกติจะมีเรือเยอะกว่านี้แต่ไม่รู้รอบนี้เขาเรือไปไหนหมดปกติจะมีเต็มตรงนู้นเลยไล่กันตรงนู้นมาจนไปสุดทางนู้นนะครับค่ายกเรือครั้งหนึ่งนะครับประมาณ150,000 วอน150,000 วอนเป็นเงินไทยก็ประมาณน่าจะ4,000 3,000 4,000นี่แหละครับประมาณนี้แหละก็เดี๋ยวรอดูพายุพรุ่งนี้แล้วกันว่ามันจะแรงไหมยกเรือขึ้นแบบนี้นะครับตอนนี้7 โมงเช้านะครับลมไม่แรงมากวันนี้ลมแค่35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเองตรงนี้เป็นวันที่พายุเข้ายังไม่แรงมากนะครับหลังจากที่ยกเรือขึ้นเมื่อวานตอนนี้ลม51 กิโลเมตรฝนตกดูข้างนอกดีครับวันนี้เป็นเช้าวันที่3 ตุลาคมพายุก็น่าจะออกแล้วนะครับเพราะว่าลมไม่แรงเท่าไหร่นะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆอากาศกำลังดีนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูดินถล่มพอดีเมื่อวานเพื่อนถ่ายรูปส่งมาให้ดูว่ามีดินสไลด์ลงมานะครับหลังจากที่พายุเข้าแล้วก็ฝนตกหนักเมื่อวานตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับตรงที่เพื่อนถ่ายรูปให้ดูว่าเป็นดินสไลด์ลงมานะครับนี่ครับโอ้โหมีทั้งต้นไม้มีทั้งก้อนหินนะครับนี่ขนาดมีแผงกั้นแล้วครับมีตะข่ายมีสลิงมากั้นแล้วยังไม่อยู่เลยตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่ห้องแล้วนะครับผ่านไป2 ปีที่เธอลาจากผ่านมา
เกือบเดือนแล้วแหละที่ถ่ายเมื่อกี้จะเป็นช่วงประมาณต้นเดือนตุลาประมาณวันที่1 ถึง 3นี่แหละแต่ตอนนี้ก็วันที่20กว่าแล้วจะสิ้นเดือนแล้วครับพายุที่เข้าประมาณต้นเดือนตุลาคมเป็นพายุที่ไม่แรงเท่าไหร่ความเร็วลมแค่ประมาณ50กว่ากิโลเมตรเองครับมีพายุก่อนหน้านั้นนะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้จะเป็นพายุที่แรงนี้ความเร็วลมอยู่ที่ประมาณ60กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นประมาณวันที่10กว่านี่นะครับที่มีข่าวพายุฮากิบิเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 2,000 กิโลเมตรนะครับที่พัดเข้าประเทศญี่ปุ่นดีแล้วแหละที่ไม่ได้เข้ามาประเทศเกาหลีไม่งั้นคงจะเละไปอีกประเทศหนึ่งนะครับก็นั่นแหละครับครั้งนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับพายุนะครับเป็นทั้งลมเป็นทั้งพายุจะได้เห็นสภาพอากาศบ้านเขาว่าจริงๆแล้วลมมันแรงแค่ไหนเวลาพายุเข้ามาทั้งทีเนี่ยเขาจะเตรียมตัวแล้วก็ทำอะไรบ้างนะครับสำหรับคนที่อยู่ภาคใต้ที่เขาทำงานเกี่ยวกับประมงหาปลาหมึกบ้างหากุ้งหาปูอะไรหาสาหร่ายอะไรแบบนี้นะครับเขาก็จะเตรียมตัวเก็บของขึ้นฝั่งหมดจริงๆแล้วก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันยังมาไม่แรงมากสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็จะเป็นพายุแค่นี้เองก็เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับจะไปถ่ายอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับโอ้ตอนนี้เขาเคลียร์ทางแล้วเรียบร้อยนะครับ